การบูชายันมนุษย์ของอาณาจักรแอสเท็กนี่นะคะคือกะโหลกมนุษย์ที่ถูกบูชายัน Imagine there used to be such a big kingdom of Aztecs. That's right. It's incredible. ข้างหน้านะคะคืออิสลาเดลัสบุญเยกัสนะคะเราเริ่มเห็นตุ๊กตาที่แขวนอยู่นะคะ เราจะต้องเอาตุ๊กตาไปทิ้งไว้ที่นั่นเพื่อป้องกันการถูกวิญญาณตามหลอกหลอนนะคะ Can you see me? หลอนเหมือนกันนะคะวันนี้เรามาอยู่ที่กรุงเม็กซิโกซิตี้เมืองหลวงของประเทศเม็กซิโกเพื่อมาย้อนรอยเรื่องราวประวัติศาสตร์การบูชายันมนุษย์ของอาณาจักรแอสเท็กค่ะย้อนกลับไปเมื่อ700ปีก่อนที่ชาวสเปนจะเข้ามายึดเอาดินแดนแห่งนี้กรุงเม็กซิโกซิตี้เคยเป็นที่ตั้งของเมืองเตโนชติตลันเมืองหลวงของอาณาจักรแอสเท็กที่เคยเจริญรุ่งเรืองอย่างที่สุดในบันทึกของเอรานันกอร์เตสชาวสเปนคนแรกที่เดินทางเข้ามาที่เตโนชติตลันได้กล่าวถึงเมืองนี้ไว้ว่าเมืองนี้สวยงามกว่าเมืองไหนทั้งหมดในยุโรปเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ล้อมรอบด้วยทะเลสาบเรียกว่าเป็นเวนิสแห่งเมโสอเมริกาก็ได้ฟังแบบนี้แล้วถ้าใครคิดว่าอาณาจักรแอสเท็กเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนอาจจะต้องคิดใหม่นะคะเมืองเตโนชติตลันเริ่มต้นก่อสร้างขึ้นบนเกาะเล็กๆล้อมรอบด้วยทะเลสาบเตโกโกแต่ด้วยความสามารถในการสร้างแผ่นดินบนทะเลสาบของชาวแอสเท็กจึงทำให้เมืองเตโนชติตลันสามารถค่อยๆขยายอาณาเขตออกไปได้ที่นี่มีประชากรอาศัยอยู่กว่า 200,000 คนมีตลาดกลางเมืองที่สามารถจุพ่อค้าแม่ค้าได้กว่า 60,000 คนมีระบบประปาที่นำน้ำจากผืนดินเข้ามาใช้บนเกาะมีการสร้างถนนขนาดใหญ่ข้ามทะเลสาบเชื่อมเกาะเข้ากับแผ่นดินใหญ่ถึงขนาดที่ว่าสามารถให้ม้า10 ตัวเดินเรียงกันไปบนถนนได้ยังไม่นับรวมพระราชวังขนาดใหญ่ที่มาพร้อมกับสวนสัตว์ส่วนตัวแล้วก็สวนน้ำส่วนตัวแล้วก็ยังมีวิหารกลางเมืองรูปทรงพีระมิดขนาดใหญ่แต่ในความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรแอสเท็กก็มาพร้อมกับความน่ากลัวค่ะพวกเขาชอบทำสงครามรบพุ่งขยายอาณาจักรอยู่บ่อยๆและมีการทำพิธีบูชายันมนุษย์ไม่เว้นแต่ละวันทั้งจากประชากรตัวเองและจากเฉลยศึกที่จับได้โดยการบูชายันนี้จะทำผ่านพิธีต่างๆกว่า18พิธีตลอดปีโดยพิธีที่เป็นที่นิยมที่สุดก็คือการนำเอาคนที่จะบูชายันมากรีดหน้าอกเปิดออกควักเอาหัวใจที่ยังเต้นตุบๆออกมาเพื่อบูชาเทพเจ้าหลังจากนั้นก็จะทิ้งร่างไร้วิญญาณลงมาตามขั้นบันไดของวิหารส่วนกะโหลกศีรษะก็จะนำมาเสียบแล้วแขวนเอาไว้ที่เสาของวิหารปัจจุบันมีการขุดค้นพบกะโหลกเป็นจำนวนมากที่วิหารของชาวแอสเท็กที่ใจกลางกรุงเม็กซิโกซิตี้เลยค่ะเรื่องราวของกรุงเม็กซิโกซิตี้และประวัติศาสตร์อันน่าสยองขวัญนี้จะเป็นอย่างไรเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ บริเวณที่เรายืนอยู่นะคะคือหนึ่งในจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในโลกเรียกว่า Plaza de la Constitución หรือมีชื่อเล่นว่า Zócalo ค่ะที่นี่เป็นที่ตั้งของอาคารสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นทำเนียบรัฐบาลโรงละครหรือว่ามหาวิหารหรือโบสถ์ที่ชื่อว่า Catedral Metropolitana ซึ่งถือว่าเป็นโบสถ์แห่งแรกของลาตินอเมริกาค่ะความน่าสนใจของโบสถ์แห่งนี้ที่มิ้นมายืนตรงนี้แล้วก็เล่าให้ฟังนะเพราะว่าหินก้อนแรกที่นำมาใช้สร้างโบสถ์นำมาจากวิหารของชาวแอสเท็กค่ะโดยหลังจากที่สเปนเข้ามาแล้วก็ทำลายเมืองเทโนชติตลันตนราบเป็นหน้ากลองเนี่ยหินต่างๆที่นำมาใช้สร้างเทโนชติตลันเขาก็นำมาใช้สร้างสิ่งก่อสร้างที่เห็นอยู่รอบๆเนี่ยนะคะแบบเดี๋ยวเราจะเดินไปที่เทมโปลมายอร์นะคะหรือวิหารของชาวแอสเท็กเพื่อไปลองจินตนาการดูว่าเฮ้ยเมื่อ700 ปีก่อน
ตรงเนี้ยคือศูนย์กลางของอาณาจักรแอสเท็กเมืองที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เสาธงที่เห็นข้างหน้านี้นะคะเคยเป็นเสาธงที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ปัจจุบันก็เสียแชมป์ให้กับกาตาร์ไปแล้วนะคะนั่นนะคะมีกระโหลกอยู่ด้วยค่ะ It's amazing, right? To imagine there used to be such a big kingdom of Aztec. That's right. Like, it's incredible. Yeah, The amount of history yeah. where we're walking right now. I think Mexico City is full of history. Yeah. It's like lots. When you dig up for metro, you just find so many ruins. Ruins, Yeah, lots of pyramids as well. เมืองเม็กซิโกซิตี้ถ้าใครได้มานะจะรู้เลยว่าเป็นเมืองที่สวยมากสถาปัตยกรรมยุคโคโลเนียลคือสวยจริงๆอะและจุดนี้นะคะที่อยู่ติดกับโบสถ์นะคะก็คือเต็มโปลมายอร์ค่ะโดยชาวแอสเท็กกลุ่มนี้นะคะจะเรียกว่ากลุ่มเมชิกาค่ะกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะเดินทางมาจากทางเหนือแล้วก็ลงมาเรื่อยๆเพื่อมาตามทำนายของเทพเจ้าของเขาค่ะโดยเทพเจ้าของเขาได้บอกไว้ว่าให้สร้างเมืองในบริเวณที่เห็นนกอินทรีคาบงูเกาะอยู่บนต้นตะบองเพชรหลังจากที่เขาเดินทางลงมาที่ทะเลสาบเตโกโก้เขาก็ได้มองไปแล้วก็เห็นนกอินทรีคาบงูเกาะอยู่บนต้นตะบองเพชรอยู่บนโขดหินกลางทะเลสาบดังนั้นนะคะเขาก็เลยตัดสินใจสร้างเมืองเทโนชิตลันขึ้นในปี 1325 ตอนที่เขาเริ่มก่อสร้างเมืองเนี่ยมันมีขนาดเล็กเนาะเพราะมันอยู่กลางทะเลสาบแต่ด้วยความสามารถของชาวแอสเท็กในการขยายแผ่นดินโดยการนำไม้เนี่ยมาปักรอบๆติดกันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่แล้วหลังจากนั้นเอากิ่งไม้ต่างๆมาสานเป็นเสื่อรองแล้วก็นำดินจากทะเลสาบเนี่ยขุดขึ้นมาถมจนกระทั่งดินเนี่ยมันพ้นน้ำขึ้นมาโดยบริเวณตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมาใช้การเกษตรแล้วก็มาทำสร้างบ้านเรือนด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นในบ่ายวันนี้ด้วยเพราะว่าจริงๆมันเป็นที่เดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ยังมีสิ่งนี้นะคะซึ่งเรียกว่าชีนัมปัสนะคะเนี่ยค่ะคือเมืองเทโนชิตลันเมื่อ700 ปีก่อนโดยตรงนั้นคือศูนย์กลางคือเต็มโปลมายอร์นะเขาค่อยๆสร้างเมืองกระจายออกมาเรื่อยๆเป็นบล็อกและแต่ละบล็อกเนี่ยก็จะถูกแทรกเอาไว้ด้วยคลองโดยการคมนาคมหลักของอาณาจักรแอสเท็กก็คือการใช้เรือแคนูบริเวณนี้เป็นการเชื่อม2เกาะเข้าด้วยกันก็จะมีตรงนั้นเป็นวิหารหนึ่งตรงนี้ก็เป็นวิหารหนึ่งค่ะเนี่ยเรากำลังจะเข้าไปในมิวเซียมของเต็มโปลมายอนซึ่งมีการขุดค้นพบหัวกะโหลกของมนุษย์ที่ถูกบูชายันที่นี่ค่ะความสูงของเต็มโปลมายอนคือ45 เมตรนะถ้าเทียบกับที่อื่นนะคะก็อย่างเช่นอันนี้เป็นเชนอิตซา30พาเทออนนะคะที่กรีกนะคะ14 เมตรเนาะแล้วก็โคลอสเซียม 48.5 ค่ะก็เกือบพอๆกับความสูงของโคลอสเซียมเลยนะคะก็ถือว่าใหญ่ทีเดียวนะวิหารแห่งนี้มีการขยายอยู่หลายครั้งนะโดยการสร้างทับกันขึ้นไปค่ะตามบันทึกนะเขาบอกว่ามีทั้งหมด7 ชั้นที่ซ้อนอยู่ด้านในค่ะที่เห็นนี่นะคะคือกะโหลกมนุษย์ที่ถูกบูชายันนะคะซึ่งอยู่บริเวณเสาของวิหารของชาวแอสเท็กค่ะปัจจุบันนี่นะคะก็ยังมีการขุดค้นพบทางโบราณคดีในพื้นที่นี้อยู่เรื่อยๆนะคะจากการศึกษาในปัจจุบันพบว่าการเตรันเมโตโปลิตาน่าเนี่ยนะคะก็ได้มีการสร้างทับวิหารของชาวแอสเท็กอยู่ด้วยค่ะจะมาเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของการบูชายันมนุษย์ของชาวแอสเท็กนะคะสำหรับชาวแอสเท็กการบูชายันคือการส่งต่อพลังงานจากมนุษย์
ให้กับเทพเจ้าตามความเชื่อของชาวแอสเท็กเทพเจ้าใช้เลือดและเนื้อของตัวเองในการสร้างโลกแล้วก็มนุษย์ขึ้นมาดังนั้นการตอบแทนของมนุษย์ให้กับเทพเจ้าก็คือการบูชายันและส่งมอบพลังงานของตัวเองให้กับเทพเจ้าค่ะโดยคนที่ถูกเลือกมาบูชายันเนี่ยนะคะสำหรับเขาถือว่าเป็นเกียรติอันใหญ่หลวงในการที่ได้เสียสละตัวเองเพื่อบ้านเมืองโดยครอบครัวที่เขาทิ้งไว้ข้างหลังเนี่ยก็จะได้รับเกียรตินั้นแล้วก็อาจจะได้รับการเลื่อนขั้นทางสังคมด้วยค่ะโดยในพิธีการบูชายันเนี่ยคนที่ถูกบูชายันก็จะมายืนเรียงกันอยู่ที่ฐานของวิหารชาวเมืองที่มาร่วมพิธีก็จะหมุนเวียนกันเข้ามากระซิบบอกสารที่ต้องการส่งต่อให้ถึงเทพเจ้าผ่านคนที่มาถูกบูชายันคนที่ถูกบูชายันก็จะค่อยๆเดินเรียงกันขึ้นไปบนวิหารเมื่อไปถึงด้านบนเขาจะถูกนักบวชจับขึงอยู่บนแท่นหินในปรัมมาพิธีและนักบวชก็จะใช้มีดปลายแหลมกรีดหัวใจควักหัวใจออกมายื่นให้กับเทพเจ้าแล้วก็นำหัวใจไปเผาค่ะส่วนร่างอันไร้ชีวิตของผู้ที่ถูกบูชายันก็จะถูกทิ้งลงมาตามบันไดตามบันทึกของชาวสเปนบอกว่าเลือดเนี่ยก็จะไหลนองลงมาตามวิหารทำให้บางทีคนที่ต้องถูกบูชายันคนถัดไปก็เกิดการตื่นกลัวแล้วก็เป็นลมจนต้องหิ้วขึ้นไปบ้างค่ะแต่เขาไม่ต้องการให้ไม่ถูกบูชายันนะการถูกห้ามเธอไม่ต้องบูชายันหรอกมันโหดร้ายอะไรต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นการเสียเกียรติอย่างที่สุดรองจากการถูกจับเป็นเฉลยศึกแล้วก็นำไปบูชายันเลยค่ะอาณาจักรแอสเท็กล่มสลายได้ยังไงคะในปี 1519 นักสำรวจชาวสเปนหรือว่าเอร์นัน กอร์เตสเนี่ยนะคะได้เดินทางเข้ามาที่นครเทโนชติตลันนี้แล้วหลังจากนั้นเพียงแค่2 ปีเขาก็สามารถยึดเอาเทโนชติตลันเป็นของสเปนได้ค่ะสาเหตุหลักเลยที่ล่มสลายลงเพราะว่า1คือผู้นำของชาวแอสเท็กตอนนั้นคือม็อกเตซูมาเชื่อว่าชาวสเปนที่เดินทางเข้ามาบนหลังม้าคือเทพเจ้าที่จะนำความสงบและมาปลดปล่อยชาวแอสเท็กค่ะทำให้ตอนนั้นชาวแอสเท็กไม่ได้ลุกขึ้นสู้แต่ว่าเปิดบ้านให้การต้อนรับชาวสเปนเป็นอย่างดีอันดับที่2คืออาณาจักรแอสเท็กอย่างที่เล่าไปแล้วเขามีศัตรูเยอะมากทำให้ชาวสเปนเนี่ยสามารถไปรวมกำลังกับศัตรูของชาวแอสเท็กแล้วก็มาบุกอาณาจักรนี้ได้ค่ะอันดับที่3คือโรคฝีดาษที่มากับนักเดินเรือที่ทำให้ชาวพื้นเมืองแทบจะทั่วลาตินอเมริกาต้องเสียชีวิตลงด้วยสาเหตุ3อย่างนี้นะคะที่ทำให้อาณาจักรแอสเท็กที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาตลอดหลายร้อยปีล่มสลายภายในเวลาอันรวดเร็วหลังจากที่เอร์นัน กอร์เตสยึดเมืองเตโนชติตลันได้แล้วเขาก็เผาเมืองราบเป็นหน้ากรองนำหินจากเตโนชติตลันมาสร้างเมืองใหม่ซึ่งก็คือเม็กซิโกซิตี้ในปัจจุบันนี้เองค่ะสิ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่ของอาณาจักรแอสเท็กในปัจจุบันก็คือซากปรักหักพังของเตมโปลมายอร์รูปสัญลักษณ์นกอินทรีคาบงูเกาะบนต้นตะบองเพชรที่ยังอยู่บนธงชาติของเม็กซิโกลูกหลานชาวแอสเท็กที่ยังหลงเหลือจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถพบเห็นได้ในเม็กซิโกซิตี้และอีกที่หนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คือโซเชียลมิลโกซึ่งยังอนุรักษ์ชินัมปัสโดยที่โซชิลมิลโกเนี่ยก็เป็นที่ตั้งของเกาะตุ๊กตาผีที่เราจะเดินทางไปในบ่ายวันนี้ด้วยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเดินรอบๆบริเวณจัตุรัสกลางเมืองเม็กซิโกกันสักหน่อยก่อนที่เราจะไปที่โซชิลมิลโกกันค่ะ How do you feel better? I do. I feel relaxed.
En sí, pues ahora sí que esto es una tradición de hace ya muchos años de nuestros antepasados. Y en sí esto representa el limpiar pues las malas vibras y las malas energías con los 4 elementos, como te lo acabo de explicar, el fuego, el agua, aire y tierra. Entonces con lo que limpiamos, todo eso es con lo que limpiamos nosotros. ¿Eres sucedante de Azteca? De los mexicas. De los mexicas. Ajá, mexicas. Ah, exacto. ok. Muchas gracias, Sí, Muchas claro. gracias. โดยเขาเนี่ยนะคะก็มาจากลูกหลานของเมชิกานะ คือเขาเรียกเมชิกาคือเป็นแอสเท็กกลุ่มเมชิกาซึ่งพูดภาษานาหวยค่ะ ซึ่งเมชิกาเนี่ยแหละก็เป็นชื่อที่มาของเม็กซิโกซิตี้เลยค่ะนี่โจก็คือโจชอบมากโจเห็นตั้งแต่เมื่อวานบอกว่าฉันจะต้องล้างแบบสิ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยบอกโอเค20เม็กซิกันเปโซค่ะหรือประมาณ40 บาท Cihuatlampa, Amadeus! So are you ready for Isla de las Muñecas? Yeah, why not? Island of the haunted doll. Let's do it. I have my own doll. BYO doll. Because they said like if you visit there and you don't bring your own doll, the ghost might haunt you. Ooh, This okay. is like a protection, yeah. So does that mean I don't have protection because I didn't bring a doll? No. So let's go. Okay. ไปค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้น Uber ไปประมาณ40 นาทีแล้วก็ต้องต่อเรือไปที่เกาะนั้นอีกประมาณไปกลับประมาณ4 ชั่วโมงค่ะทุกคนตุ๊กตาพร้อม ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางออกไปนอกเมืองเม็กซิโกซิตี้เพื่อไปยังสถานที่ที่เรียกได้ว่าน่ากลัวที่สุดติดอันดับโลกเลยค่ะ โดยบทความที่เขียนถึงที่นี่เอาไว้เขาบอกไว้ว่าท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าร่างเล็กๆของตุ๊กตาที่ไร้แขนขาบ้างก็ไร้ศีรษะนับพันตัวถูกแขวนห้อยอยู่ตามต้นไม้พวกมันทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลเกาะเล็กๆแห่งนี้ และยามใดก็ตามที่มีคนใจกล้าเข้ามาเยี่ยมเยือน พวกเขาก็จะถูกจับจ้องโดยดวงตาที่ไร้วิญญาณหลายพันคู่ค่ะ เกาะแห่งนี้นะคะมีชื่อว่า Isla de las Muñecas หรือเกาะแห่งตุ๊กตาผีสิงที่มีตุ๊กตาแขวนอยู่กว่า 4,000 ตัวค่ะ So do you believe in ghosts? No. Why not? It's not really a thing in Australia. I know it's big in Thailand. Don't you think there's something else like a afterlife? No. So what happened when you die then? Just go to sleep. มาถึงท่าขึ้นเรือแล้วนะคะ ก็แถวนี้ก็จะมีร้านอาหารเต็มไปหมดนะคะตอนที่ขับรถมาก็จะเห็นร้านอาหารนะที่นี่จริงๆแล้วเป็นที่ที่ชาวเม็กซิกันเนี่ยเขาชอบมาล่องเรือปาร์ตี้กันแบบว่าโบ๊ทปาร์ตี้แล้วบางทีก็คือล่องเรือกันแล้วก็เรือมาต่อกันแล้วก็ปาร์ตี้เขาบอกว่ามีเพื่อนคนหนึงบอกว่าให้ลองไปเซิร์ชคำว่าโซชิลมิลโกไททานิกดูคลิปตลกมากเพราะว่าปาร์ตี้จนเรือแทบจม นั่งไปบนเรือเนี่ยนะคะเราก็อาจจะเจอกลุ่มมาริอาชีนะซึ่งเป็นนักดนตรีชาวเม็กซิกันเนี่ยนะคะมากระโดดขึ้นเรือร้องเพลงแบบอ้าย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 กันตายโนโยเรส porque cantando cielito ไปกินข้าวก่อนดีกว่า บ้างแต่ตีย่าคือแบบ really like it It's really good.
Wow. ขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วเรียบร้อยนะคะแพงมากแพงมากอุ้ยค่าเรือทุกคนค่าเรือสำหรับไปเกาะก็คือ 6,000 บาทค่ะแล้วยืนอยู่แล้วก็บอกว่าหาคนแชร์ค่าเรือ หาแชร์ไปแชร์มาตอนนี้ก็เลยได้กลุ่มใหญ่มาเป็นกลุ่ม1 2 3 4 5 6 7 คน แชร์ค่าเรือเราก็เลยจ่ายไปประมาณ 2,400 บาทสำหรับ3 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ มีชาวฝรั่งเศสแล้วก็ชาวสวีเดนมาด้วยค่ะ โจนี่ดีใจ เรือนะคะก็จะไม่มีเครื่องยนต์นะคะก็ใช้การค้ำถ่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะเหนื่อยมากนะคะ Eres muy fuerte โอ้ของกินก็มีนะคะ ถ้าใครอยากจะกินระหว่างทางก็มีนะคะ เอาเตกิล่ะโซโลเตกิล่า Cerveza. ของดื่มเทียบนะคะเตกิล่าเซอร์เวซ่านะคะสมมตินะคะคือมาริอาชินะคะ She's tired เร็วเลยโอ้โหตอนนี้เสียงเรือดังมากนะเพราะว่าเขาเอาเรือมอโต้มาต่อกับเรือแบบพายมือแล้วเรียบร้อย สิ่งที่เราเห็นตลอดทางนะคะตอนที่เราเดินทางเข้ามาในโซชิมิโกนะก็คือชีนัมปัสค่ะจะเห็นว่ามันจะเป็นเสาขึ้นมาเห็นไหมคะเป็นเสาคืออันเนี้ยเป็นวิธีการทำการเกษตรของชาวแอสเท็กที่มีมายาวนานกว่า 3,000 ปีแล้วเนาะโดยเป็นวิธีการเหมือนสร้างแผ่นดินเพื่อมาทำการเกษตรแล้วก็สร้างแผ่นดินเพื่อมาทำเมืองด้วยค่ะโดยการเกษตรบนนี้นี่คือถือว่าดีมากเพราะว่าดินที่ขุดขึ้นมาเขาอุดมสมบูรณ์มากๆทำให้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยแล้วการที่ในเจ้าชีนัมปัสเนี่ยมันลอยอยู่บนน้ำเนี่ยทำให้เหมือนพืชมันก็ดูดน้ำขึ้นไปได้ตลอดก็แทบจะไม่ต้องรดน้ำทำการเกษตรอย่างนี้ได้เลยโดยเขาบอกว่าต่อปีเนี่ยสามารถปลูกพืชได้ถึง7 รอบโดยพืชส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่นะคะก็จะเป็นข้าวโพดพืชตระกูลแตงพริกถั่วต่างๆนะคะแต่ที่เห็นมาเมื่อกี้เนี่ยก็จะมีปลูกหลายอย่างเห็นมีปลูกสลัดเห็นมีปลูกตะบองเพชรแล้วก็ดอกไม้ด้วยนะในปัจจุบันนะคะโซชิมิโกเนี่ยก็ถือว่าเป็นUNESCO Heritage Site ก็คือแปลว่าเป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมของโลกนะแต่ว่าด้วยความที่เมืองเม็กซิโกซิตี้เนี่ยมันขยายออกมาตลอดนะคะทำให้พื้นที่ตรงนี้บางส่วนมันก็ถูกเอาไปทำเป็นเมืองอะไรแบบนี้เนาะนี่ก็คือเรื่องราวของโซชิมิโกค่ะซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหนพื้นที่ตรงนี้มันจะหายไปเหมือนกันนะคะนั่นแหละค่ะข้างหน้านะคะคืออิสลาเดลัสบุนเยกัสนะคะเราเริ่มเห็นตุ๊กตาแล้วนะคะตุ๊กตาที่แขวนอยู่นะคะเกาะตุ๊กตาผีสิงแห่งนี้นะคะเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลาย10 ปีก่อนนะตอนที่ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าดอนคูริโอเนี่ยนะคะเขาปลีกวิเวกออกมาอยู่บนชินัมปัสเกาะแห่งนี้นะแล้วก็มาทำการเกษตรค่ะและตอนนั้นเนี่ยเขาได้พบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่จมน้ำแล้วเขาพยายามกระโดดลงไปช่วยแต่เขาช่วยเธอไม่ได้ทำให้เธอเนี่ยเสียชีวิตลงค่ะและหลังจากนั้นจุดที่เธ
เธอเสียชีวิตเนี่ยก็มีตุ๊กตาลอยมาติดค่ะดอนคูริโอเนี่ยเขาก็เลยไปเก็บเอาตุ๊กตามาแล้วก็มาเก็บไว้เหมือนเป็นตัวแทนให้กับเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็เริ่มได้ยินเสียงต่างๆได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องให้ช่วยเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงสำหรับเขาเนี่ยตุ๊กตาเนี่ยคือสิ่งที่ช่วยปกป้องเขาจากวิญญาณของเด็กผู้หญิงเหล่านี้เหมือนทำให้เด็กวิญญาณของเด็กผู้หญิงเนี่ยสงบลงเขาก็เลยไปเริ่มต้นเนี่ยเก็บตุ๊กตามาตามขยะบ้างอะไรบ้างนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่เขาทำการเกษตรแล้วมันได้ผลไม่ดีเขาก็คิดว่าเป็นเพราะวิญญาณเด็กผู้หญิงคนเนี้ยมาทำร้ายเขาก็จะยิ่งนำผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยไปแลกกับตุ๊กตาเพื่อเอามาแขวนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะโดยสภาพตุ๊กตาที่มานะคะบางทีก็แขนขาขาดศีรษะขาดมั่งแต่ก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะสำหรับเดี๋ยวเขาก็แขวนเต็มไปหมดเป็นพันตัวอยู่ที่นี่เลยนะคะสภาพตุ๊กตาแต่ละตัวก็จะน่ากลัวมากเลยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็เสียชีวิตลงในปี2011นะแล้วก็บอกว่าจุดที่เขาเสียชีวิตก็คือจุดเดียวกับที่เด็กผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตค่ะคนหาปลาหรือคนที่อาศัยอยู่แถบเกาะนี้เนี่ยนะคะเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบางทีตุ๊กตาก็เหมือนกักหัวได้พูดได้ยินเสียงต่างๆของวิญญาณที่สิงอยู่ที่นี่ค่ะดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าที่จะนอนค้างคืนบนอิสลาเดลัสมุนเยกัสเลยนะคะเรื่องราวก็เป็นแบบนี้หลอนเหมือนกันนะคะข้างหน้าเนี่ยค่ะคือตุ๊กตาตัวแรกที่ดอนคูเลียนเก็บมานะที่บอกว่าเป็นตัวแทนของเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิตค่ะ Can you see me? อยู่เป็นเพื่อนอังกุสติน่านะคะอังกุสติน่านะคะเป็นตุ๊กตาตัวโปรดของดอนคูเลียนบอกว่าเธอชอบพูดตอนคืนแล้วก็มีความสามารถในการล้างพลังงานที่ไม่ดีด้วยค่ะสาขาเนี้ยเป็นสาขาที่ส้มกับอลันทำด้วยกัน แล้วก็เอาความเอเชียอะไรเงี้ยเข้ามาใส่เป็นช่วงขนมปังเดียเดมเรโตก็คือเป็นขนมปังแห่งความตาย อันเนี้ยคือข้าวโพดที่ขึ้นร้านแล้วหากินยากแล้วก็แพง นี่เขาเชื่อกันเรื่องผีถูกปะ ใช่ ยายรันถามว่าผู้หญิงไทยทำของใส่หรือเปล่า Aloysium. ที่กลับมาถึงบ้านของ พ่อแม่อะไร บ้านตกแต่งน่ารักมากเลยเอาล่ะ ห้องอลันนะคะ นะ Buenas tardes, buenas tardes. ตอนนี้คนเต็มบ้านแล้วค่ะทุกคน ก้าริก้านะคะแปลว่าอร่อยนะคะทุกคนถือเป็นหนึ่งในซุปแกะที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาเลย ก็มาอยู่ด้วยกันแล้ว Ay, yo no estoy.